เยี่ยมเลยเอ้ยเยี่ยมเห็ดอันนี้พวกชิมมันดูนี่นะแซ่บแค่เจ้าชีวิตเก่าเพิ่นบ่กินได้อันเนี้ยเพิ่นบ่อันนี้นะเพิ่นกินนี้